วัสดีค่ะอิมก็จะมาพรีวิวสกุชชี่ของ Areedy นะคะเป็นกล้วยค่ะนี่ค่ะยี่ห้อเขานะคะ Areedy เขียนคำว่า banana ด้วยก็จะมีรูปกล้วยใบตองข้างหลังก็จะเป็นแบรนด์ Areedy นะคะตรงนี้ก็จะเขียนว่า cannot eat นะคะเดี๋ยวดูความนุ่มสโลว์นะคะนุ่มสโลว์มากเลยค่ะนุ่มสโลว์มากนุ่มสโลว์จริงๆก็เหมือนกล้วยมากเลยนะคะมีคั่วกล้วยด้วยเห็นไหมคะคั่วเขียวๆเหมือนมากเลยเหมือนกล้วยจริงๆมากเลยแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะสโลว์มากไม่แข็งนะคะไม่แข็งนะส่วนใหญ่กล้วยนี่หลายๆแบรนด์เขาจะทำมาแบบแข็งๆใช่ไหมคะของ Areedy นี่จะนุ่มสโลว์ค่ะนุ่มสโลว์มันจะมีที่ดมกลิ่นด้วยนะคะเนี่ยค่ะรูเล็กๆนี่เห็นไหมคะเพื่อที่เราจะดมกลิ่นเดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยนะกลิ่นกล้วยเลยจ้ะกลิ่นเป็นกล้วยเลยเป็นกล้วยหอมเลยค่ะกลิ่นเป็นกล้วยหอมเลยเนี่ยค่ะโอเคเจอกันได้ที่แผงนะจ๊ะตามซื้อได้ที่แผงเลยจ้ะ